โอเคเปิดได้เปิดเลยต้องไปลง YouTube เลยไหนเครื่องนี้เปิดยังปิดต้องคอมเก่งเปิดเครื่องยังหรอเดี๋ยวว่างยังอ๋ออยู่ตรงไหนแล้วจำเลยนะไหนยิ้มหวานให้ดูดิเด็กโอเคร้องประเทศไทยให้ฟังด้วยเดี๋ยวไปดูห้องกลางซ่อมอะไรอยู่ครับอยู่ตรงไหนแล้วอ๋อบุ๊คครับซ่อมปะครับเดี๋ยวไปดูตรงที่โซนโชว์จอข้างหน้าซ่อมอะไรครับตู้สีส้มเดี๋ยวเห็นไหมที่มันติดกับจอตู้เล็กๆซ่อมเสร็จยังครับตู้นั้นนะเดี๋ยวเอาออกข้างแม่เลยคครับตรงที่น้าวางตู้สีฟ้าที่น้าข้างแม่เลยครับในช่างชื่ออะไรครับเส้นสีฟ้าตรงนั้นตู้สีฟ้าตรงนั้นเดี๋ยวนะ